นี่น้ำตกจ๊อกกระดิ่งครับวันนี้วันที่10มีนาคม2563ตอนนี้เวลาประมาณ8 โมงครึ่งกว่าที่นี่มีน้ำตกทั้งปีจ๊อกกระดิ่งน้ำตกไหลจากหุบเขาลงมาเย็นครับที่นี่เย็นเป็นหุบเขากางเต็นท์ได้น้ำตกจ๊อกกระดิ่งน้ำเย็นใสสะอาดเลยจ๊อกกระดิ่งทางมาบ้านอีต่องเหมืองปีล็อก